วันนี้เรามารับงานกันครับไม่ได้ทำคลิปบ่อยแล้วครับเพิ่งมาทำนี่ครับครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับคูต้า N9540เดิมตรงนี้เป็นไร่เป็นปลูกอ้อยนะครับมีเจ้าของเขาจะทำทุ่งนาจะปรับดินให้มันเป็นทุ่งนาครับสังเกตมันจะเอียงๆหน่อยปรับทุกข้างล่างนั่นเป็นทุ่งนานะครับเนี่ยบรรยากาศดีครับยามเช้าครับอากาศไม่ร้อนอากาศเย็นๆสบายครับแดดเริ่มออกแล้วครับแต่ว่าไม่ร้อนครับอ้อยกำลังจะขึ้นครับเขียวๆแล้วฝุ่นมากครับพี่น้องโอ้ฝั่งโน้นมีจอห์นเดียร์จอดอยู่1 คันครับมองไม่เห็นหรอกครับในกล้องตรงบ้านนู้นเราเห็นตรงนู้นไหมครับอาจจะเป็นเมื่อวานนี้ครับมาถ่ายเอาไว้จะปรับให้มันเท่ากันเลยนะครับไม่รู้จะทำได้ป่ะนะวันนี้เติมน้ำมันมา1,000ครับแต่หมดก็ต้องเติมอีกอ่ะเพื่อนๆพี่ๆเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้มีรับงานกันที่ไหนบ้างครับพูดคุยกันได้นะครับผม
อากาศดีครับไม่ร้อนถ่ายได้สบายๆครับเรื่อยๆอุดรธานีครับบรรยากาศดีครับช่วงเช้าก็มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็อากาศยังดีอยู่หาทางครับทำยังไงลงข้างล่างชันครับทุ่งนาอ๋อย้ายฝั่งครับไปฝั่งนู้น